วันนี้จะมาพูดถึงมนุษย์ไม่ใช่เทพนะครับก็คือพูดง่ายๆอาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกับเราเลยครับแต่คนละมิติอมตะไม่ตายครับมีทั้งเพศหญิงเพศชายและมีพลังวิเศษถ้าจะบอกว่าเป็นพวกพูดแผ่นดินเผ่าพันธุ์หนึ่งก็ประมาณนั้นเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JVS นะครับ Fairy คำนี้สะกดตามฝรั่งนะครับแปลตามพจนานุกรมไทยเนี่ยแปลว่านางฟ้าครับตอนเด็กเนี่ยเข้าใจเอาว่าคงเป็นเหมือนเทวดาบ้านเราซึ่งมีแบบว่ามีที่อยู่บนฟ้าอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาถึงตอนนี้นะครับหลังจากอ่านไปอ่านมานะครับกลับไม่ใช่อย่างที่เข้าใจครับมันกลับตาลปัดจนอยากให้มีคำศัพท์บัญญัติใหม่เลยครับก็เพราะพวกนี้ไม่ใช่นางฟ้าครับไม่ใช่นางฟ้าบีปีกลงมาจากฟ้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยครับแต่เป็นคนตัวเล็กที่อยู่บนโลกใบเดียวกับเรานี่แหละแฟรี่ครับแฟรี่คืออะไรอธิบายอย่างนี้ครับแฟรี่คือมนุษย์ไม่ใช่เทพนะครับตามความหมายของศาสนาคริสต์หรือศาสนาเทพอย่างของกรีกดังที่เข้าใจแล้วก็เคยสับสนอะไรแบบนี้แฟรี่เนี่ยอาศัยอยู่บนแผ่นดินเดียวกับมนุษย์แต่คนละมิติครับเป็นพวกอมตะครับไม่ตายหรือไม่ถ้าแบบมันก็มีช่วงอายุที่แบบยาวนานกว่าคนทั่วไปอะครับมีทั้งชายมีทั้งหญิงรูปร่างเหมือนมนุษย์ตัวเล็กๆไล่เรียกกับพิกซี่โนมนะครับคล้ายๆคิสซี่ใน LV อะไรอย่างนี้ไหมและเลเปอร์คานครับอยู่ในวัยหนุ่มสาวเสมอนะครับเฉลียวฉลาดมีพลังวิเศษถ้าจะบอกว่าเป็นพวกพูดแผ่นดินเราอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นครับแต่เดิมแฟรี่เนี่ยรูปร่างไม่เล็กอย่างที่เข้าใจกันนะครับแต่สูงสง่าเหมือนคนปกติเลยครับหล่อเหลาสวยงามขั้นต่อมาเมื่อมีการพูดถึงแฟรี่บ่อยขึ้นนะครับขนาดตัวของพูดแผ่นดินนี้ก็เลยหดลงเรื่อยๆจนบางตำราเนี่ยว่ากันว่าขนาดตัวที่แท้จริงของแฟรี่เนี่ยอยู่แค่ระดับหัวเข่ามนุษย์ครับแต่ยืดได้หดได้ครับตอนนี้อยากจะทำตัวเป็นยืดก็ได้เท่าคนครับได้หมดตอนที่ไม่อยากให้ใครเห็นก็ย่อลงเหลือลูกโอ๊กก็ได้ครับถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตาแฟรี่เนี่ยมีลักษณะเหมือนคนเราทุกประการครับแต่ไปในค่อนข้างทางดีนะ ดีอย่างเดียวเลยเหรอไม่ขี้เหร่เลยสักคนเลยเหรอแฟรี่เนี่ยมักไม่ค่อยมีพวกหน้าตาน่าเกลียดเหมือนพูดแผ่นดินชนิดอื่นๆอ๋อนึกว่าหมายถึงมนุษย์นะครับแฟรี่กลายมาเป็นพูดมีปีกแผ่นดินนะครับในสมัยวิกตอเรียนี่เองครับทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยจะเหินไปด้วยอำนาจเวทหรือไม่ก็ขี่หลังนกแต่ปัจจุบันเนี่ยแฟรี่กลายเป็นพูดติดปีกครับถ้าไม่ใช่ปีกแมลงก็ปีกผีเสื้อครับถ้านึกไม่ออกก็ลองนึกถึงตัวละครในเรื่องปีเตอร์แพนครับตัวทิงเกอร์เบลอะไรเงี้ยแฟรี่มีประวัติศาสตร์ของตัวมันเองเหมือนกันนะครับตามประวัติศาสตร์ที่เชื่อว่าพวกแฟรี่นั้นแรกเกิดอยู่ที่อิตาลีครับแล้วค่อยๆแผ่อาณาจักรเข้ามาที่ฝรั่งเศสครับก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในอังกฤษแต่กว่าพวกนี้จะลงหลักปักฐานครบต้องมีการทำสงครามแย่งชิงดินแดนกันเหมือนกันครับแฟรี่ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับกรีซเพราะที่นั่นมีพวกนางพรายและนางไม้ต่างๆนะครับที่ฤทธิ์มากจนสู้ไม่ไหวก็เลยคืบเข้าหาอังกฤษแทนครับก็ที่นั่นมีเพียงพิกซี่และมนุษย์อื่นๆที่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีอำนาจแบบนางพรายของกรีซครับก็เลยเข้าไปอยู่ที่นั่นดีกว่าแฟรี่อาจจะประมาทกำลังของพวกตัวเจ้าตัวเล็กตัวถิ่นนิดนึงนะครับคิดว่ามันไม่เก่งไม่ทันคิดว่าพิกซี่เนี่ยไม่ยอมให้ผู้ใหม่เนี่ยมาตั้งรกรากง่ายๆแต่พวกมันเนี่ยก่อสงครามป้องกันดินแดนกับพวกแฟรี่ในสมัยคิงอาเธอร์ครับเป็นสงครามใหญ่ทีเดียวก่อนที่จะผลักดันให้แฟรี่ไปจนอยู่ตะวันออกของแม่น้ำเพเดอร์แฟรี่ค่อยๆแพร่พันธุ์นะครับจนระยะหลังเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกาะอังกฤษครับยึดภูมิลำเนาไปทั่วนะครับยกเว้นแถบคอนวอลเดวอนครับและซัมเมอร์เซสเพราะที่นั่นเป็นอาณาเขตของมนุษย์ตัวเล็กอีกหลายประเภทครับแฟรี่เนี่ยเป็นผู้ที่ชอบยุ่งกับคนมากที่สุดโดยเฉพาะเจาะจงนะครับกับลูกมนุษย์ที่เพิ่งเกิดครับด้วยการให้พรเหมือนมันเป็นหน้าที่เลยครับไม่รู้ทำไมเรียกว่าไม่ว่าทารกจะเกิดอยู่ที่ไหนแฟรี่เป็นต้องรู้ได้เดินทางไปโบกไม้กายสิทธิ์หรือไล่เวทตามที่ตัวเองถนัดนะครับบางรายข้ามขั้นถึงกันเป็นแม่ทูลหัวไปเลยก็มีครับอย่างเรื่องซินเดอเรลล่าที่มีนางฟ้ามาช่วยเสกรถฟักทองให้ครับโดยที่แจ้งว่าเป็นแม่ทูลหัวนางฟ้าคนนั้นก็คือแฟรี่ครับอย่างไรก็ตามครับแฟรี่เนี่ยมันมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งประจำเผ่าพันธุ์ของมันคืออารมณ์แปรปรวนง่ายครับแหมแฟรี่หรือใครกันแน่นะครับการเข้าไปให้พรเด็กแต่ละคนแต่ละครั้งถ้าเกิดไปเจออากัปกิริยาของบรรดาญาติที่ไม่ค่อยสุภาพของเด็กนะก็ต้องถือว่าทารกคนนั้นเนี่ยซวยไปตั้งแต่เกิดที่ดันมีญาติแบบที่ว่านี้นะครับเพราะแฟรี่ทนไม่ได้แล้วจะแก้ล้ำด้วยการออกปากสาปเด็กให้รับชะตากรรมที่ประหลาดครับมีผลต่อแบบว่าจนกระทั่งโตตั้งแต่เด็กก็คือญาตินิสัยไม่ดีนะใช่ไหมสาปเด็กเลยแล้วกันในบางกรณีก็เหมือนกันครับที่นอกจากจะสาปเด็กแล้วยังหันมาโบกไม้กายสิทธิ์ใส่ผู้ใหญ่ด้วยให้ได้รับคำสาปไปพร้อมกับเด็กเลยครับเรียกว่าซวย2 ต่อไม่ต้องดูใครอื่นเลยครับนางฟ้าที่มีอำนาจพรนะครับในเรื่องเจ้าหญิงนิทราแล้วก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนั่นแหละจนนางเอกต้องสาปก็นี่แหละครับพวกแฟรี่ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วแต่บางทีอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันคือแฟรี่และประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องนับว่าร้ายมากนะครับแต่เมื่อเข้าบ้านได้แล้วเจ้าของบ้านเกิดติดสินบนให้การต้อนรับถูกใจเนี่ยแฟรี่ก็จะให้พรประเสริฐมากแก่เด็กคนนั้นเช่นเดียวกันครับแ
แฟรี่ไม่ชอบคำว่าขอบคุณเพราะมันจะเหมือนสัญญาณที่จะลืมการทำความดีของมันคือตอบแทนมันด้วยคำว่าจะจำไว้หรือตอบแทนด้วยของขวัญไปเลยนะครับโอเคไหมแล้วเราจะหาตัวพูดแฟรี่มาให้พรเด็กๆของเราได้เมื่อไหร่ครับตอบไม่ได้ครับตอนไหนที่แฟรี่จะอยากให้มนุษย์คนไหนตอบไม่ได้จริงๆพวกเขาจะไล่เวทที่มีเฉพาะถึงจะเห็นพวกเขาได้ครับแต่ถ้าเขาไม่อยากเห็นก็ไม่มีทางครับแต่ยกเว้นครับมียกเว้นถ้ามีสายตาไวพอมนุษย์จะเห็นชาวแฟรี่ได้ระหว่างกระพริบตาครับผิดกับหมูกับหมากาไก่ที่เห็นแฟรี่ได้ตลอดเดี๋ยวนะหมูหมากาไก่เห็นแฟรี่ได้ตลอดว่ะท่านผู้ชมตอนระยะเวลาต่างๆด้วยครับคืนก่อนเพลกลางฤดูร้อนครับซึ่งคนเนี่ยสามารถเห็นนางฟ้าที่มีงานฉลองเต้นรำร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานได้คนที่ชอบเป็นนักถ้ำมองเนี่ยต้องหาของดีไว้กันไม่ให้แฟรี่เห็นตัวเองเช่นกันนะครับเขาต้องหาหินแม่น้ำที่ทานน้ำกัดเซาะจนเป็นรูตรงกลางไว้ส่องดูนางฟ้าจากรูนั้นจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะหินทะเลใช้ไม่ได้นะครับไม่งั้นแฟรี่จะรู้ว่าถูกแอบดูคนดูมีหวังหมอบอยู่ตรงนั้นแน่นอนครับก็คือพูดง่ายๆว่าเอาหินแม่น้ำลำธารแม่น้ำธารเลยกัดเซาะจนเป็นรูตรงกลางนะครับเอามาส่องในคืนเพลกลางฤดูร้อนนะครับทางจันทรคติอะไรสักอย่างเนี่ยทีนี้มาว่ากันเรื่องวิถีชีวิตและความเป็นอยู่นิดนึงนะครับพวกแฟรี่เนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับคือพวกที่อยู่กับสังคมกับพวกที่ชอบอยู่คนเดียวอันนี้น่าจะเหมือนมนุษย์แหละครับพวกหลังนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกเพราะไม่ค่อยมีเรื่องเท่ากับพวกที่อยู่สังคมครับพวกแรกเนี่ยเป็นพวกอยู่ในเมืองนะครับจะมีเสื้อผ้าที่เป็นเครื่องหมายต่างจากพวกที่อยู่โดดๆครับพวกนี้แต่งกายสีเขียวเสื้อเขียวหมวกแดงนะครับส่วนพวกที่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเนี่ยอยู่ป่าเนี่ยจะแต่งตัวด้วยสีแดงล้วนครับเมืองของชาวแฟรี่มักจะเลือกทำเลที่ครั้งหนึ่งเป็นป้อมปราการของมนุษย์โบราณนะครับหรือหุบเขาตื้นๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักพวกเขาอยู่ร่วมกันบนโลกนะครับราหูเดียวกันไม่ได้มีเมืองแสนสุขอย่างที่ใครพากระหลงเชื่อครับอาณาเขตแบบที่ว่านี้ไม่ค่อยมีคนเข้าไปยุ่งหรอกครับแม้กระทั่งต้นไม้ที่เชื่อว่าเป็นของชาวแฟรี่อย่างไม้หนามขวางทางไม่มีใครกล้าตัดเลยครับเพราะต่างต้องเสี่ยงกับการโดนแฟรี่แก้แค้นครับสังคมของชาวแฟรี่นับเป็นสังคมที่พัฒนานะครับใกล้เคียงกับมนุษย์เราเลยเพียงแต่มีการยกย่องผู้หญิงมากกว่าเท่านั้นเองครับแฟรี่หญิงเนี่ยมีอำนาจมากกว่าเพศชายนะครับแฟรี่แต่ละเมืองเนี่ยจะมีราชินีของตัวเองครับตำแหน่งราชานั้นก็มีครับแต่สำคัญรองอยู่แค่ความเป็นพระสวามีอะไรเงี้ยและเมื่อรวมเมืองต่างๆของชาวแฟรี่เข้าด้วยกันยังมีตำแหน่งของจอมราชินีอีกตำแหน่งหนึ่งเรียกว่ายอดแห่งควีนแฟรี่ทั้งปวงครับตำแหน่งนี้เป็นของทิทาเนียครับเป็นผู้ปกครองอยู่กับพระสวามีนามว่าเจ้าชายโอเบรอนครับและตามปกติของราชินีเผ่าต่างๆเนี่ยจะมาประชุมที่วังของทิทาเนียทุกปีครับวันนั้นจะเป็นวันที่ทั้งวังเนี่ยเต็มไปด้วยความรื่นเริงนะครับเสียงพูดคุยเหมือนงานเลี้ยงท่านผู้ชมเสียงหัวเราะอะไรแบบเนี้ยที่ได้ยินถนัดที่สุดจะเป็นเสียงซุบซิบนินทาของพวกผู้หญิงครับแน่ละครับเวลาเธอรวมกันเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละอะไรจะเท่าเรื่องนินทาครับจะมีก็ทิทาเนียนี่แหละครับที่จะทรงวางพระองค์นิ่งตามตำแหน่งที่ทรงครองทิทาเนียนั้นเข่งครัดในศีลธรรมครับต่างจากพระสวามีเนี่ยชอบแจกจ่ายความรักสำรองนะครับของพระองค์ให้แก่สาวๆเจ้าชู้แหละชาวแฟรี่แลนด์มากหน้าทั้งยังมีแบบว่าเผื่อแผ่ไปยังมนุษย์สาวๆหน้าใสอีกด้วยครับก็คือพระสวามีเนี่ยแจกจ่ายความรักแบบเนี้ยเยอะไปหมดครับดังที่บอกว่าพวกแฟรี่นั้นราชินีเป็นใหญ่ครับแต่อย่านึกว่าหมูนะครับเรื่องการปกครองนะแข็งขันกว่าผู้ชายบางคนซะอีกราชินีแห่งพวกแฟรี่เป็นผู้ปกครองด้วยเส้นตรงครับเมื่อไหร่ก็ตามที่นางจำเป็นต้องลงโทษพวกกบฏเพราะนางจะเนรเทศพวกนี้อย่างไม่รอช้าครับไม่ต้องคิดอะไรมากหรือบางทีอาจจะลงโทษด้วยการไปทำงานอะไรสักอย่างที่ดูประหลาดอะไรเงี้ยครับเรานักโทษเนี่ยจะต้องพยายามทำหน้าทำนั่นทำนี่ทำตามคำสั่งราชินีไม่ว่าจะจากอารมณ์แปรปรวนของพระนางหรือไม่บางทีอาจจะเป็นงานที่เอื้อประโยชน์แก่มนุษย์หรือบางทีไปเจองานล้างแค้นมนุษย์ก็สุดแต่ที่พระนางองค์นั้นกำลังอยู่ในพระอารมณ์อย่างไรครับส่วนเรื่องบรรดาเหล่านางนายแล้วก็พวกจะทำสำเร็จหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องนึงครับช่างเขามีอยู่มากเหมือนกันครับที่ทำไม่ค่อยสำเร็จต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายพวกผู้ชายมักเลือกที่จะเข้าไปในป่ากลายเป็นผู้โดดเดี่ยวในขณะที่ผู้หญิงจะเลือกเอาการหาทางแต่งงานกับมนุษย์ซะเลยครับนางแฟรี่เนี่ยหนีโทษจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ผู้หญิงที่งดงามแทบจะหยาดหยดนั่งร้องไห้ลำพันต่างๆอยู่ตามชายป่าครับจนกว่าผู้ชายหนุ่มน่าพึงใจเดินมาเธอก็ใช้เล่ห์มารยา108ครับจนกระทั่งมนุษย์ผู้นั้นตกหลุมรักครับนำเธอไปเป็นเจ้าสาวชีวิตการแต่งงานของพวกแปลงพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยยืดหรอกครับก็คุณน่ะทำอะไรเป็นที่ไหนบ้านก็ไม่กวาดอาหารก็ไม่ทำอ่านมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมใครที่เคยดู EP ก่อนหน้านี้คุ้นไหมครับเหมือนนางเงือกเลย เธอมักจะนั่งฝันหวานถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระในดินแดนแฟรี่บ้านเกิดยิ่งกว่านั้นเธอจะหวาดกลัวการเข้าโบสถ์ด้วย
เพราะเหล่าแฟรี่นับถือศาสนาเก่าเท่านั้นก็คือศาสนาเทพกรีกอะไรก็ว่าไปเนาะหลายเหตุผลอย่างนี้แหละครับที่สามีไม่สามารถทนเธอได้แต่นางแฟรี่แปลงเนี่ยถึงแปลงคำว่านางแฟรี่แปลงนี่หมายถึงแปลงมาเป็นมนุษย์นะท่านผู้ชมนางแฟรี่แปลงเนี่ยถึงอยากกลับบ้านใจตะขาดก็ไม่ได้ไปจนกว่าจะมีลูกครับทันทีที่เด็กคลอดก็ยังไม่ทันได้รับศีลเธอจะรีบนำลูกตรงดิ่งกลับบ้านเธอทันทีครับลูกเป็นเครื่องยืนยันความทุกข์ทรมานที่ได้รับมาเมื่อมาเป็นภรรยาของมนุษย์ครับและเด็กน้อยจะได้รับการเลี้ยงดูเยี่ยงชาวแฟรี่เช่นกันโทษทันต่างๆที่เคยรับได้ก็เป็นการอภัยในทันทีครับเพราะชาวแฟรี่เนี่ยถือว่าการที่ต้องไปมีชีวิตอยู่กับมนุษย์เนี่ยถือเป็นโทษทันที่แสนสาหัสชักโอ้โหฟังแล้วเสียใจเลยท่านผู้ชมคือการลงโทษของมนุษย์เราเนี่ยประหารขังคุกอะไรใช่ไหมการลงโทษของชาวพูดตัวเล็กๆเนี่ยไปอยู่กับมนุษย์ซะมึงจะได้เครียดเลยเงี้ยหรอโหสุดยอดเลยครับถือเป็นการลงโทษที่แบบสาหัสสากันเกินแล้วครับอะไรเงี้ยก็ถือว่าให้อภัยแล้วกันอะไรเงี้ยบางเรื่องชาวแฟรี่ก็ไม่เข้มแข็งหรอกครับบางเรื่องเขาก็เก่งก็จริงแต่บางเรื่องเขาก็ไม่เข้มแข็งมากอย่างเช่นเรื่องการป้องกันเขตแคว้นของตัวเองครับบทจะกล้าสู้แฟรี่ก็กล้าสู้ครับถวายชีวิตเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละศัตรูของชาวฟ้าที่สำคัญก็มีพวกพิกซี่กอบลินและสัตว์ธรรมดาทั้งใต้ดินและบนดินแหละครับท่านผู้ชมนึกไหมตัวเล็กชาวแฟรี่ส่วนมากเป็นพวกมังสวิรัติครับอาหารที่พวกเขาพึ่งพาอาศัยมากที่สุดก็เป็นพวกพืชพันธุ์ต่างๆนานาครับอย่างคนกินผักอะไรอย่างเงี้ยแถมด้วยน้ำผึ้งเนยไข่นกต่างๆรวมทั้งลูกเบอร์รี่ป่าขนมเค้กก็เป็นของโปรดเหมือนกันครับแต่พวกนี้ไม่ดื่มนมโคครับเพราะมันข้นเกินไปแฟรี่ต้องอาศัยน้ำค้างตามยอดหญ้าครับบนกีบดอกไม้เหมือนพวกตั๊กแตนอะไรแบบนี้ครับโชคร้ายนะครับที่ตรงนั้นไม่สามารถปลูกพืชได้ถ้าอยากได้ก็ต้องเอามาไว้กินชาวแฟรี่ต้องตกลงกับมนุษย์เอาเองครับคนไหนใจดียอมแบ่งพืชให้บ้างอะไรเงี้ยแฟรี่จะตอบแทนด้วยการบันดาลโชคลาภให้หากว่าชาวนาผู้เป็นเจ้าของพืชผลไม่สวยให้ตามที่พวกเธอร้องขอคราวนี้ก็จะพบกับอุปสรรคมากมายนะครับจากการโดนบันดาลของพวกนี้เหมือนกันไม่ให้ใช่ไหมสาบนะครับเล่าเรื่องของแฟรี่มาต้องหลายเรื่องครับแต่ยังขาดเนื้อความสำคัญที่จะทำให้รู้จักแฟรี่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เป็นการรู้จักในด้านร้ายนะครับท่านผู้ชมรอบนี้เรามารู้จักกันในด้านร้ายบ้างเนาะจากที่ผมเล่าในตอนต้นว่าแฟรี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่พิสมัยลูกมนุษย์ขนาดชอบให้ศีลให้พรใช่ไหมท่านผู้ชมจำได้เนาะดังนั้นหากพวกเขาเกิดอยากได้ลูกมนุษย์มาไว้ชมเชยเองแล้วก็เป็นเรื่องเป็นไปได้เลยเรื่องใหญ่เลยแต่ชาวแฟรี่ไม่ได้อยากเฉยๆไงลงมือขโมยเลยครับพวกนี้ชอบขโมยเด็กด้วยบางกรณีผู้หญิงก็โดนนะครับในว่าเอาไปเป็นแม่แพร่พันธุ์ว่ากันว่าแฟรี่หลายคนมักทนความน่ารักของเด็กไร้เดียงสาไม่ได้จึงจะยอมทุกอย่างที่ทำให้ตัวเล็กเนี่ยเอามาเลี้ยงดูไอตัวเล็กเนี่ยน่ารักจริงๆนะครับอะไรประมาณนี้เด็กส่วนใหญ่เป็นทารกยิ่งน่ารักนะครับอยากได้แฟรี่อาจใช้วิธีหาเด็กอื่นมาเปลี่ยนเพื่อเอาไอตัว เอาคนนี้ครับอาจรักไปสักคู่หนึ่งหรือตลอดไปก็ได้ครับมีบางเสียงพูดเหมือนกันว่าพวกแฟรี่ต้องการคนไปใช้งานหนักที่แฟรี่ทำไม่ได้เช่นการโม่แป้งปลูกข้าวแต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ยอาจเป็นถึงอันตรายได้ถ้าหากต่อมาเกิดทำอะไรไม่ถูกใจพวกแฟรี่ไงพวกเขาอาจกลายเป็นศพที่ถูกทิ้งอยู่ในตามป่านะครับลักษณะซีดแห้งได้ง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมนอกจากเรื่องขโมยเด็กแฟรี่ยังชอบยุ่งเรื่องรักๆใคร่ๆของมนุษย์อีกต่างหากครับพวกนี้ชอบให้มนุษย์รักกันแต่ว่าต้องซื่อสัตย์ต่อความรักด้วยครับไม่งั้นพวกนี้ก็จะแกล้งเอาใครก็ตามที่ไม่ซื่อต่อคู่รักชาวแฟรี่จะไล่เวทมนต์บันดาลให้หญิงสาวจะกลายเป็นคนฟันหลอโอ้โห ส่วนพวกผู้ชายก็หัวล้านครับเดี๋ยวนะมาถึงจุดนี้แล้วมันไม่ได้แล้วท่านผู้ชมคือมันแบบโอ้โหอย่างนี้ใครที่หัวล้านฟันหลอโดนแฟรี่สาบเนี่ยสนุกนะครับขำๆเนาะดังนั้นการเผชิญหน้ากับแฟรี่ไม่ว่าจะลักษณะใดไม่ใช่เรื่องดีครับอย่าว่าแต่เจอจะเลยครับแค่ขวางทางผ่านก็ไม่ได้แล้วครับเจ้าของบ้านบางคนเนี่ยไม่รู้อิโนอิเนปลูกบ้านยื่นเข้าไปในเส้นทางของแฟรี่ภายหลังจะยอมทุบทิ้งดีกว่าให้แฟรี่มากวนขนาดนั้นหรือไม่ก็สร้างประตูหลังประตูหน้าให้ตรงกันอะไรก็ว่าไปซึ่งอาจจะต้องปิดไว้ทั้งคืนให้แฟรี่ผ่านอะไรก็ว่าไปเนาะดูราวกับว่าอารมณ์รักอารมณ์เกลียดของพวกชาวแฟรี่เนี่ยอยู่ห่างกันแค่เส้นยาแดงเท่านั้นเองท่านผู้ชมยามรักก็อวยพรให้แต่สิ่งงดงามยามเกลียดก็แก้แค้นอะไรเงี้ยไปถึงชีวิตอะไรเงี้ยฤทธิ์เดชที่เกิดจากอารมณ์ขึ้นลงเนี่ยทำให้ชีวิตไม่ปกติไม่มีใครอยากเกี่ยวข้องพวกสัตว์ไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งกับวิถีชีวิตของแฟรี่นะแต่มันก็เป็นข้อยกเว้นด้วยว่าถ้าสามารถมองเห็นแฟรี่ได้จะมีที่น่าเป็นห่วงก็มนุษย์นี่แหละครับไม่สามารถมองเห็นคนตัวเล็กๆด้วยตาเปล่าบางคนเนี่ยคันเดินอยู่ในป่าลึกวังเวงอยู่ในภูมิประเทศที่ไร้วี่แววชีวิตเนี่ยแต่ในความมองไม่เห็นอะไรเลยก็ดันเหยียบเพะลงกลางตลาดของชาวแฟรี่พอดีเล่นเอาตลาดแตกตัวคนนั้นเนี่ยตกอยู่ในความอาฆาตของแฟรี่ในบัดดลเลยนะครับวิธีแก้แค้นแฟรี่เหล่านี้มีมากมายหลายแบบครับตั้งแต่ทำให้ฝันร้ายชิมอาหารไม่มีรสชาติบังคับให้เต้นรำตลอดคืนไม่พักจนกระทั่งล่อให้เห็นทองของแฟรี่ครับตอนต่อไปนะครับทองของแฟรี่คืออะไร
EP หน้าผมจะมาทำสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้จริงๆอาจจะพูดงงวยบ้างนะครับก็ท่านผู้ชมชอบตรงไหนก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับติชมได้หมดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ